ครับในเย็นวันนี้เดี๋ยวจะแบ่งปันในพระธรรมซามูเอลกับ2ซามูเอล Well, today I'm gonna share with you the verses will be in 1st and 2nd Samuel. ในพระธรรมตอนนี้นะครับก็ได้พูดถึงการที่ไม่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า Well, what I'm going to talk about today is I'm going to talk about the promises of God. แล้วก็การที่เราไม่ซื่อสัตย์ไม่พูดความจริงด้วย And about not telling the truth. ในพระธรรมซามูเอลบทที่27นะครับข้อที่1ถึงข้อที่5เนี่ยได้พูดถึงดาวิดอย่างนี้ซาอูลไปอยู่ที่ดินแดนของชาวฟิลิสตินนะครับ1ซามูเอลบทที่27ข้อที่1ถึงข้อที่5Well, we're going to talk about 1 Samuel chapter 27, 1 to 5. We're going to talk about David going away from Saul. นะครับดาวิดนี่เป็นคนดีนะครับแต่ว่าซาอูลนี่ไม่ค่อยซื่อสัตย์ในองค์ผู้เป็นเจ้า David is a good man, but then Saul was not trustworthy. นะครับเมื่อดาวิดได้รับเกียรติจากพระเจ้านะครับแล้วก็ซาอูลนี่ก็เสื่อมลงเนี่ยเขาก็ไม่พอใจก็พยายามที่จะสังหารดาวิด So when David had trust from God and Saul was going down, so he had to kill David. ผมจะอ่านนะครับในนี้บอกว่าดาวิดนึกในใจว่าข้าคงจะพินาศสักวันหนึ่งด้วยมือของซาอูลไม่มีสิ่งใดดีกว่าที่ข้าจะหนีไปอยู่ที่แผ่นดินคนฟิลิสเตียแล้วซาอูลก็ทรงเลิกไม่ติดตามข้าอีกภายในพรมแดนอิสราเอลและข้าจะรอดพ้นจากมือของท่านได้ดาวิดจึงลุกขึ้นยกข้ามไปทั้งตัวท่านและคนที่อยู่กับท่าน600คนด้วยกันแล้วก็ไปหาอาคิดบุตรมาอกกษัตริย์แห่งเมืองกัดและดาวิดก็อาศัยอยู่กับอาคิดที่เมืองกัดทั้งตัวท่านคนของท่านทุกคนมีครัวเรือนไปด้วยทั้งดาวิดพร้อมภรรยา2 คน So it says here, David said in his heart, I shall not perish one day by the hand of Saul. There is nothing better for me than that I should escape into the land of Philistines, and Saul will despair of me, seek me any more in all the borders of Israel. So shall I escape out of his hand. And David arose and passed over, he and his 600 men that were with him, unto Achish, the son of Maoch, king of Gath. And David dwelt with Achish at Gath, he and his men, every man with his household, even David with his 2 wives. ในข้อที่4นะครับเมื่อดาวิดนะครับหนีไปอยู่ที่นั่นแล้วนะครับในนี้เขาบอกว่าดาวิดได้หนีไปเมืองกัดแล้วพระองค์ก็ไม่ได้แสวงหาท่านอีกต่อไปคือซาอูลนะครับก็ไม่ได้ติดตามดาวิดไป And in verse 4, and it was told Saul that David was fled to Gath, and he sought no more again for him. เหตุผลก็คือว่าซาอูลก็ไม่มีทหารไม่มีกองทัพที่จะไปสู้รบกับชาวฟิลิสเตียได้ Because at the same time, Saul didn't have enough men or enough soldiers to go with him and to make war with the Philistines. ครับและตอนนี้ก็ไม่มีใครที่จะมาแย่งบัลลังก์แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะตามดาวิดไป And no one was there to overthrow him. โอเคครับทีนี้ในบทที่28นะครับ1ซามูเอลบทที่28โอเคครับทีนี้ชาวฟิลิสเตียเนี่ยนะครับก็ได้ยกทัพมาเพื่อจะสู้กับซาอูลกับรบกับอิสราเอลSi Joy iba naman ang hinay noon. Actually, si Joy pa kunwari. ได้ยกทัพมาเพื่อที่สู้กับอิสราเอลคือซาอูล So now, in chapter 28, it was a time when the Philistines are ready to come to Israel to make war.
ในบทที่28ข้อที่5นี่บอกเมื่อซาอูลทอดพระเนตรกองทัพของคนฟิลิสเตียก็กลัวและพระทัยของพระองค์ก็หวั่นไหวมาก So it says here in 1 Samuel 28 verse 5, and when Saul saw the host of the Philistines, he was afraid and his heart trembled greatly. ครับและหลังจากนั้นในข้อที่6ว่าเมื่อซาอูลทูลถามพระเจ้าพระเจ้ามิทรงตอบพระองค์ไม่ว่าด้วยความฝันหรือด้วยอูริมหรือด้วยผู้เผยวจนะ And it says in verse 6, and when Saul inquired of Jehovah, Jehovah answered him not, neither by dreams nor by Urim nor by prophets. ครับตอนนี้แหละนะครับซาอูลก็ไม่รู้จะทำอย่างไร And now this was the time that Saul didn't know what to do. ครับซาอูลก็เลยได้ปลอมตัวนะครับออกไปหาหญิงที่เป็นคนทรงเพื่อจะไปหาและก็จะถามเขานะครับจะถามเขาดูนะครับในข้อที่7 So then with this problem, Saul had to go outside and try to find a woman that had a familiar spirit, a spirit woman. ครับในข้อที่8เนี่ยนะครับคือเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าซาอูลได้ปลอมตัวนะครับได้ทรงฉลองก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับที่ไม่ใช่เป็นอย่างกษัตริย์นะครับออกไปเพื่อที่จะไปพบกับหญิงคนทรงในเวลากลางคืน So what he had to do is he needed to disguise himself and go out with his true man to find that spirit woman. และเขาก็บอกว่าขอทำนายให้ฉันโดยพระวิญญาณของคนตายเขาไปขอร้องผีคนนี้ขอทำนายให้ฉันด้วยวิญญาณของคนตาย And Saul asked the woman that, can you prophesy? Can you do a prophecy? ถ้าฉันออกชื่อผู้ใดก็ให้เรียกคนชื่อคนนั้นขึ้นมา So he was trying to ask the spirit woman about the future, and she said, he said here, bring me up whomsoever I shall name unto thee. ครับผู้หญิงคนทรงคนนี้ก็รู้ว่าคนที่มาเนี่ยเป็นกษัตริย์นะครับท่านเขาก็รู้นะครับว่าซาอูลเนี่ยเคยกำจัดคนทรงหมอผีอะไรเนี่ยให้หมดไปนะครับแต่ว่ามันก็ไม่หมดก็จะมีคนแอบลอบเป็นคนทรงอยู่นะครับมี This spirit woman, she knew that Saul was a king, and she knew that before Saul had to destroy and to kill every spirit people who were doing this kind of things. But then only some and few of them lived. ผู้หญิงคนนี้ก็ได้ตอบซาอูลว่าทำไมท่านจึงมาวางกับดักชีวิตของข้าพเจ้าเล่า And then the woman was asking, why are you doing this to me? Why are you trying to trap me? ครับแล้วซาอูลก็ได้ให้คำสัญญากับผู้หญิงคนนั้นในพระนามของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเจ้าจะไม่ถูกโทษเพราะเรื่องนี้แน่ฉันนั้น But then Saul promised her that in the name of God, till God is still there, you wouldn't die. ครับแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่าจะให้เขาเรียกใครขึ้นมา So the woman asked, who do you want me to bring back to life? แล้วซาอูลก็บอกเรียกซามูเอลขึ้นมาให้ฉัน So Saul asked for Samuel. ครับเมื่อผู้หญิงคนนั้นนะครับเรียกวิญญาณของซาอูลนะครับเขาก็เห็นเมื่อเขาเรียกวิญญาณของซามูเอลนะครับผู้หญิงคนนี้ก็เห็นซามูเอลแล้วก็ร้องเสียงดังนะครับ So then when the spirit woman called for Samuel's spirit, and when Samuel's spirit came out, she was screaming. และผู้หญิงคนนี้ก็กราบทูลซาอูลว่าฉะไหนพระองค์จึงทรงล่อลวงหม่อมฉันพระองค์คือซาอูลพระราชาตรัสแก่นางว่าอย่ากลัวเลยเจ้าได้เห็นอะไรและหญิงนั้นก็กราบทูลซาอูลว่าหม่อมฉันเห็นเทพพระเจ้าองค์หนึ่งเสด็จขึ้นมาจากแผ่นดินพระองค์ถามนางว่ารูปร่างของนางของเขาเป็นอย่างไรและนางตอบว่าเป็นผู้ชายแก่ขึ้นมามีเสื้อคลุมกายอยู่ซาอูลทรงทราบว่าเป็นซามูเอลพระองค์ทรงน้อมพระกายลงถึงดินแล้วก็กราบไหว้ So then the woman was asking Saul that why was he deceiving her,
And then she said, Saul was asking her, "What did you see?" The woman said, "I saw an old man in robe." So Saul knew that that was Samuel, so he bowed down to the ground. ครับหลังจากนั้นซามูเอลก็พูดกับซาอูลนะครับท่านรบกวนเราด้วยเรียกเราขึ้นมาทำไมในข้อ15 And in verse 15 it says here, and Samuel said to Saul, "Why hast thou disquieted me?" ซาอูลทรงตอบว่าข้าพเจ้ามีความทุกข์หนักเพราะคนฟิลิสเตียกำลังมาทำสงครามกับข้าพเจ้า And Saul answered, "I am sore distressed, for the Philistines make war against me." และในนี้บอกว่าและพระเจ้าทรงหันจากข้าพเจ้าเสียแล้วมิได้ทรงตอบข้าพเจ้าอีกเลยไม่ว่าจะโดยผู้เผยชนะหรือโดยความฝันเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอเรียกท่านขึ้นมาเพื่อท่านจะได้แจ้งว่าข้าพเจ้าจะกระทำประการใดดี And Saul answered again, "And God is departed from me, and answereth me no more, neither by prophets nor by dreams. Therefore I have called thee, that thou mayest make known unto me what I shall do." ครับแล้วหลังจากนั้นซามูเอลก็ตอบซาอูลก็ในเมื่อพระเจ้าทรงหันจากท่านเสียแล้วและเป็นศัตรูของท่านท่านจะมาถามข้าพเจ้าทำไมเล่า And in verse 16, and Samuel said, "Wherefore then dost thou ask of me, seeing Jehovah is departed from thee, and is become thine adversary?" ในข้อที่17ซามูเอลบอกว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำแก่ท่านอย่างที่พระองค์ตรัสบอกทางข้าพเจ้าแล้วนั้นเพราะพระเจ้าทรงฉีกราชอาณาจักรนั้นออกเสียจากมือของท่านและทรงมอบให้แก่คนอื่นคือดาวิดเพราะท่านไม่ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าไม่ได้กระทำตามพระพิโรธของพระองค์ที่ทรงมีต่ออาเมเลกนะครับคือคนต่างชาติ And in verse 17, and Jehovah had done unto thee as he spake by me, and Jehovah hath rent the kingdom out of thy hand, and given it to thy neighbor, even to David, because thou wouldest not the voice of Jehovah, and didst not execute his fierce wrath upon Amalek. คือพระเจ้าไม่พอใจชาวอาเมเลกแล้วก็บอกให้ซาอูลนี่ทำลายนะครับแต่ซาอูลไม่ทำลายในนี้ซามูเอลก็บอกฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงกระทำสิ่งนี้แก่ท่านในวันนี้ Because God wasn't happy to the kingdom of Amalek, and Saul didn't destroy them. และในข้อที่19บอกว่ายิ่งกว่านั้นอีกพระเจ้าจะทรงมอบอิสราเอลพร้อมกับตัวท่านไว้ในมือของคนฟิลิสเตียพรุ่งนี้ตัวท่านพร้อมกับบุตรชายทั้งหลายของท่านจะอยู่กับเราและพระเจ้าจะทรงมอบกองทัพอิสราเอลไว้ในมือของคนฟิลิสเตียด้วย Moreover, Jehovah will deliver Israel also with thee into the hand of the Philistines. And tomorrow shalt thou and thy sons be with me. Jehovah will deliver the hosts of Israel also into the hand of the Philistines. โอเคครับ ในยามสิ้นหวังซาอูลเนี่ยได้หันไปใช้ชีวิตเมื่อยามสิ้นหวังซาอูลได้หันไปใช้วิธีการของชาวต่างชาติซึ่งก่อนหน้านี้ท่านก็ได้กำจัดพวกคนทรงเจ้านะครับ So in time of despair, Saul had to use the ways of the foreigners, or he had to use the ways of the spirits, and that was a time before that he destroyed every single one of them, but a few of them lived. ครับซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็รู้ตัวนะครับเขาก็ระมัดระวังเวลาจะรับงานเนี่ยถ้าเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยไม่เอานะครับกลัวจะโดน So the spirit woman had to be extra careful of what people who comes to her, because she might be executed. แต่ว่าเมื่อเขารู้ว่าเป็นซาอูลแต่ว่าซาอูลก็ไม่ยอมหันกลับยังดื้อเลยนะครับยังให้เขาเรียกวิญญาณของซามูเอลขึ้นมาซึ่งได้พูดคุยกัน But then when she knew that it was Saul, the king of the Israelites, but then Saul didn't want to go back, he was still there and asking for Samuel. ที่จริงพระเจ้าก็ยังไม่ทอดทิ้งซาอูลเสียเลยถ้าเขากลับใจพระเจ้าก็ยังให้อภัย
พระเจ้าก็ยังสถิตอยู่กับเขา Well, actually, God didn't leave Saul at all. If Saul had to repent and turn back to God. ครับแต่ความหวาดกลัวของซาอูลและก็กองทัพของอิสราเอลเนี่ยมันแสดงออกถึงความไม่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า But then Saul was afraid, and it's showing that Saul didn't obey and he didn't trust in God. ครับถ้าดูตามพระสัญญาของพระเจ้าแล้วเนี่ยอิสราเอลต้องไม่กลัวศัตรูเลย Because according to the promise of God, the Israelites shouldn't be scared of any people. ครับแต่เขาต้องวางใจในองค์พระเจ้าเท่านั้น Because they had to trust in God alone. โอเคครับในเย็นวันนี้นะครับในยามที่เราสิ้นหวังก็อย่าได้หันไปใช้ชีวิตเหมือนกับที่ซาอูลได้กระทำนะครับ So tonight, brothers and sisters, in times of despair, let us not use the ways of the foreigners or outsiders, but let us look forward to God. ครับเมื่อเรามีปัญหาให้เราเข้ามาหาองค์ผู้เป็นเจ้าไม่ต้องหนีออกจากพระเจ้าไปนะถ้าเราหนีไปเนี่ยปัญหามันยิ่งจะหนักและยิ่งทับถมมากยิ่งขึ้น Every time that we encounter a problem, let us go forward to God. Let us not escape it, because every time that we escape, the more problems will come. ครับในพระสัญญาของพระเจ้ามัทธิวบทที่6ข้อที่บอกว่าบรรดาผู้ลำบากเหนื่อยจงมาหาเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข As like what God promised in Matthew's, that whosoever cometh to me, I will give him refuge. ก็ในสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนะครับขอให้เราได้มอบความไว้วางใจและเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ So in this coming week, let us give our trust to our God. เราที่ฐานด้วยกัน Let us pray together.